เช็คความพร้อมถ้าหากว่าใครเตรียมสอบผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสถานศึกษามาดูกันว่าเราพร้อมเบอร์ไหนค่ะสิ่งแรกที่เขาจะมีก็คือมีความเชื่อมั่นค่ะว่าเขาเตรียมมาดีที่สุดแล้ว2ก็คือมีความมั่นใจในสิ่งที่เตรียมมาทั้งหมดว่าฉันสามารถเอาชนะคู่แข่งได้อย่างแน่นอน3ก็คือมีความมั่นใจว่า1ในลำดับที่ประกาศรับตำแหน่งว่างจะต้องเป็นของฉันอย่างแน่นอนและทั้งหมดนี้ก็หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่มีความพร้อมสามารถที่จะพิชิตตำแหน่งที่เราสมัครได้ในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ